เห็นแตงโมไหมคะมะเขือขาวใหญ่ญี่ปุ่นนะแล้วก็มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศอลังการมากต้นหอมญี่ปุ่นต้นหอมยาวญี่ปุ่นสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะไปดูแปลงผักของแต่ละท่านที่ทำมีแบบไหนบ้างนะคะเป็นสไตล์คนญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาชอบแบบไหนกันแล้วก็เขาปลูกผักอะไรกันบ้างนะคะก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะคะขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะอันนี้เป็นแปลงของก้อยนะแปลงแรกค่ะประเดิมด้วยแปลงของตัวเองนะคะก็จะมีผักไทยนะคะผักญี่ปุ่นปะปายแล้วก็กะเพราแมงลักนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะโอเคเดี๋ยวไปดูแปลงของคนญี่ปุ่นกันนะคะมาแปลงนี้เป็นแปลงของคุณยายค่ะคุณยายอายุเยอะแล้วนะก็เลยเขาไม่ค่อยได้ถอนหญ้าค่ะเพราะว่างานถอนหญ้ามันก็ปวดหลังเนาะเขาก็จะปลูกผักที่ค่อนข้างที่จะแบบนี้ค่ะเป็นแถวๆนะเพื่อง่ายต่อการดูแลหญ้านะคะซึ่งก็เขาถอนหญ้าบ่อยมากเลยนะก็เห็นนะแต่ว่าหญ้ามันก็ขึ้นเยอะมากมันเอาไม่ทันนะคะคนแก่เนาะก็จะมีปลูกถั่วและญี่ปุ่นนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีเผือกแล้วก็มีปลูกไอ้แรดิชป่าปายนะแซมไปตรงมุมนู้นปลูกข้าวโพดนะคะแล้วก็มุมนี้เป็นมะเขือเทศค่ะโอเคเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปกันเลยค่ะแปลงนี้เป็นแปลงตรงข้ามกับของก้อยนะเขาก็จะปลูกเป็นต้นหอมญี่ปุ่นต้นหอมยาวญี่ปุ่นนะคะนากาเนกิแล้วก็มีแรดิชนะคะหรือว่าน่าจะเป็นหัวไชเท้านะคะหัวไชเท้าเนาะปลูกหัวไชเท้าฤดูร้อนนะคะแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็มีมะเขือเทศมีถั่วนะคะแบบนี้มีคลุมพลาสติกด้วยนะคะเพราะว่าหญ้าเยอะนั่นเองไปดูแปลงต่อไปกันเลยค่ะแปลงนี้นะคะจะมาถอนหญ้าบ่อยมากเลยค่ะนี่หญ้าที่เขาถอนไว้เนาะก็จะมีโฮเลนโซนะคะผักปวยเล้งค่ะแล้วก็เป็นชุนคิคุนะหรือตั้งโอนะคะแล้วก็มีพริกอันนี้เป็นพริกญี่ปุ่นพริกหวานเนาะพวกพีมังพวกชิชิโตนู่นนะคะค่อนข้างจะปลูกสวยเลยนะคะเป็นแถวแล้วก็มีแตงกวาอันนี้วายแล้วนะคะวายแล้วเขาถอนไปแล้วนะจะปลูกผักใหม่แล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะยังเขียวอยู่เลยคุมพลาสติกด้วยนะคะป้องกันหญ้านะโอเคไปดูแปลงต่อไปกันเลยค่ะแปลงนี้คุมพลาสติกค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะว่าหญ้ามันเยอะเนาะเขาก็เอาแบบนี้นะคะแล้วแต่คนสะดวกก็มีมะเขือเทศต้นสูงมากเลยสูงท่วมหัวนะคะลูกก็สวยนะค่ะเป็นมะเขือเทศลูกกลางนะไม่ใช่ลูกใหญ่แต่เป็นลูกกลางนะคะนี่ค่ะมะเขือเทศเยอะมากเลยส่วนใหญ่จะปลูกมะเขือเทศเนาะฤดูร้อนเนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันโอเคเดี๋ยวถ่ายอีกแปลงหนึ่งติดกันนะคะอีกแปลงหนึ่งก็ขั้นด้วยต้นหอมยาวญี่ปุ่นยังไม่โตนะคะ3 แถวแล้วก็มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศอลังการมากนี่ค่ะต้นสูงท่วมหัวก็เลยนะเนี่ยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะมะเขือเทศก็เป็นมะเขือสีขาวใหญ่มะเขือขาวใหญ่ญี่ปุ่นนะอันนี้พันธุ์นี้ของคนญี่ปุ่นเขานะคะรสชาติเหมือนกันค่ะแต่ข้างนอกมันจะสีไม่เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้นิดนึงก็มีอะไรนะกระเจี๊ยบเขียวโอคุระนะคะแล้วก็ตรงนี้ว่างๆอยู่น่าจะปลูกเป็นก้อยเดาว่าเป็นแครอทนะคะปลูกแครอทเนาะต้นอ่อนแครอทมาดูแปลงนี้นะคะแปลงนี้เขาปลูกเป็นแตงโมค่ะแตงโมห้อยอยู่เนี่ยนะที่เห็นแดงๆนี่ข้างในเป็นลูกแตงโมลูกเล็กนะคะโคดามะนะสีแดงเขาปลูกแตงโมเป็นค้างนะคะอันนี้แปลงคุณป้าที่ก้อยคุยบ่อยๆนะขยันมากค่ะนี่ค่ะข้างนอกเป็นแตงกวานะคะข้างในเป็นแตงโมนะปลูกเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้เลยวิธีการทำค้างก็นี่เลยค่ะง่ายๆเอาประกบกันแล้วก็ใช้เหล็กนะคะทำค้างแล้วก็ขึงด้วยตะข่ายก็ซื้อที่ร้าน100 เยนนั่นแหละค่ะข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะมีปลูกหลายอย่างเลยมีแตงโมมีมะเขือยาวญี่ปุ่นมีพริกหวานนะคะพริกหวานลูกใหญ่เนาะแล้วก็มีมะเขือเทศนั่นเองโอเคค่ะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะมีข้าวโพดหวานต้นใหญ่นะน่าจะเป็นข้าวโพดแบบฮอกไกโดอะค่ะไอ้ลูกไอ้ขาวๆนะต้นสูงมากเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่าแล้วก็มะเขือเทศส่วนใหญ่ก็จะปลูกมะเขือเทศนะคะมีมะระด้วยนะมะระปะปายนี่ค่ะประมาณนี้นะคะคนญี่ปุ่นก็จะทำสวนประมาณนี้แหละค่ะก็
ก้อยก็พามาดูแต่เพียงเท่านี้นะมาดูเป็นไอเดียนะคะสำหรับคนไทยเนาะที่อยากจะมีสวนของก้อยนี่คือสวนเช่าของญี่ปุ่นนะเขาจะเช่าประมาณไม่แพงนะคะเดือนละไม่แพงเนาะแต่ว่าที่มันจะแคบๆอะค่ะเนี่ยประมาณเนี้ยกว้างคูณยาว30ประมาณเนี้ยค่ะเนาะก้อยก็จำไม่ได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็เนี่ยที่เห็นแล้วก็คือหลายๆคนนะคะมาเช่ากันนะคะเป็นกิจกรรมยามว่างของผู้สูงอายุนะแล้วก็คนที่สนใจปลูกผักค่ะเห็นแตงโมไหมคะก็เลยประมาณนี้นะคะก็มีความคิดหลากหลายไอเดียหลากหลายค่ะก็พามาดูเป็นแนวทางนะคะโอเคคลิปนี้ก้อยก็พามาดูแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ